เจ้าวันนี้ลูกตัวใจกูเตือนี่น้องกรพ่องน้องกายพ่องอ้ายพ่นพ่องวันนี้น้องพลตัวใจแม่สปะเจ้าผักขม มีแผ่วดอกนี่พุ่นน้องกายปลูกมีพริกมีกระถินมีใบหม่อนมีใบอันอย่างก็ขมๆทั้งนั้นนะเจ้าผักหวานบ้านก็มีผักห้วนก็มีผักห้วนโคตรขมเลยแล้วเจ้า จะต้มปลาร้ากับปลาดุกเจ้าปลาดุกย่างเดี๋ยวต้องถามน้องพลว่ากับกล้องตรงไหน แค่เจ้าเดี๋ยวต่อทำคลิปนึงนะเจ้าต้มปลาร้าสวัสดีค่ะ